สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาแบ่งปันวิธีการพับเหรียญโปรยทานอีกแล้วค่ะจากลอตเตอรี่ที่ไม่ถูกรางวัลนะคะเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์กันเลยค่ะอุปกรณ์มีดังนี้นะคะลอตเตอรี่ค่ะวันนี้เราใช้ลอตเตอรี่3ใบเลยค่ะแล้วตามด้วยกาวแท่งนะคะเหรียญสำหรับใส่โปรยทานนะคะวันนี้ใช้เหรียญบาทนะคะแล้วก็มีดคัตเตอร์ค่ะอุปกรณ์ครบแล้วเราเริ่มทำกันเลยค่ะนำลอตเตอรี่ใบแรกนะคะมาพับครึ่งนะคะกะให้ตรงเลยนะคะแล้วก็ใช้เล็บรีดนะคะแล้วก็ใช้คัตเตอร์ค่ะกรีดออกเลยทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบ3ใบนะคะโอเคพอกรีดครบ3ใบนะคะเราจะได้ชิ้นงานทั้งหมด6ชิ้นค่ะนำลอตเตอรี่ใบแรกนะคะมาพับครึ่งนะคะจะพับด้านไหนก็ได้ค่ะแล้วแต่จะชอบนะคะว่าจะเอาด้านไหนเข้าหรือด้านไหนออกแล้วก็แบ่งครึ่งนะคะแล้วก็พับทั้ง2ฝั่งเข้าหากันอีกครั้งหนึ่งค่ะตามรูปเลยเราแบ่งครึ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อที่เวลาพับจะได้ตรงนะคะเสร็จแล้วปุ๊บเราเปิดชิ้นงานด้านบนก่อนนะคะแล้วก็พับเป็นสามเหลี่ยมให้ตรงที่สุดนะคะแล้วก็นำชิ้นงานข้างบนปิดลงมาค่ะฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะคะเราทำเหมือนกันค่ะทำเป็นพับสามเหลี่ยมลงมานะคะเอาให้มุมตรงกันนะคะเสร็จแล้วเราก็จะได้รูปแบบนี้นะคะเราทำการเปิดข้างบนอีกครั้งหนึ่งค่ะเพื่อที่จะเอาชิ้นงานสอดลงไปตรงช่องข้างล่างนะคะทีนี้จะเหลือปีกสามเหลี่ยมทั้ง2ข้างนะคะพับเข้าด้านในค่ะทั้ง2ข้างเลยเก็บชิ้นงานให้เรียบร้อยชิ้นงานทั้ง2ฝั่งนะคะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็พับสามเหลี่ยมตรงมุมลงมาอีกค่ะพอเราพับมุมนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะแล้วก็กลับด้านค่ะแล้วก็พับลงมาสลับฝั่งกันค่ะแล้วก็คลี่ออกนะคะชิ้นงานก็จะหน้าตาแบบนี้แล้วก็ทำที่เหลืออีก5แผ่นนะคะทั้งหมดเราจะได้6ชิ้นงานนะคะหน้าตาเหมือนกันค่ะทีนี้เราจะมาเริ่มประกอบชิ้นงานแล้วนะคะนำชิ้นงานที่เป็นรอยพับอะค่ะออกด้านนอกนะคะเพื่อที่เราจะได้ทำการสอดชิ้นงานได้นำกาวมาทาตรงปลายก่อนนะคะปลายชิ้นงานเพื่อที่จะสอดเข้าไปเราทำอย่างนี้อยู่ประมาณ4ชิ้นต่อกันนะคะทำไปเรื่อยๆพอครบ4ชิ้นแล้วนะคะนำกาวมาทาปิดหัวท้ายนะคะแล้วก็นำชิ้นงานสอดเก็บเข้าไปค่ะให้ได้รูปสี่เหลี่ยมนะคะพอเราได้ทรงที่ถูกใจแล้วนะคะ
นำชิ้นงานชิ้นที่5นะคะทากาวแล้วก็มาปิดไว้ตรงรูข้างบนค่ะถ้าเราพับมุมเท่ากันนะคะทุกอย่างจะเป๊ะมากเลยค่ะจะเข้าล็อกพอดีนะคะเสร็จแล้วปุ๊บเรานำเหรียญใส่นะคะแล้วก็ชิ้นข้างบนก็ทากาวแล้วก็ปิดเหมือนกันค่ะเสร็จแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ เราไม่ถูกรางวัลเนาะเราก็เอามาต่อบุญนะคะโดยการทำเหรียญโปรยทานถ้ายังไงเพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ